เอาล่ะคุณผู้ชมครับแขกรับเชิญของเรานางสาวไทย คุณเอชุติมานายนาอยู่ในครัวแล้ว ใครบอกว่าคุณเอทำกับข้าวไม่เป็น ต้องเถียงดูสิแค่ยืนก็รู้เลยว่ารสชาติต้องอร่อยแน่ ดูยืนสิคะต้องบิดตัวเคิร์ฟนิดนึงทำอาหารให้อร่อยนะคะ นอกจากใส่ใจแล้วเวลามีสามีเนี่ยทำไปก็ต้องที่รักอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละค่ะถึงหาไม่ได้อะเพราะอย่างเงี้ยนะคะ เขาหนี อ่ะ เขาหนีไง น้ำเริ่มจะร้อน ผู้ชาย แล้ว หนีเลยนะ เอ ค่ะ เมื่อก่อนเอทำต้มข่าเนี่ยเอก็ต้องใส่ข่า วุ่นวาย ใช่ไห มาก คะ ใช่แต่ก่อนทำ แต่นี่เราก็ใส่ข่านิดนึงเอาเอใส่ไปก็ คุณผู้ช ใส่ ม ข่าลงไป ใส่ขาลงไป วันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์แนะนำถ้าเอจะไปทำกินเอง ต้มข่าเครื่องต้มข่าโลโบ อุ๊ยเดี๋ยวนี้มันง่ายขนาดนี้เลยเนาะ อ๋อเขาก็ง่ายอย่างนี้แหละ เมื่ก่อต้องมาตวงมาอะไรใส่น้ำตาลน้ำปลาใส่อะไรซึ่งเอ๊ะทำไม่ได้เลยออกมา ไม่ รส ต้ ชา อง ติเพี้ยน ไม่ นี่ ต้ แค่ อง นี้เลย อันนี้เครื่องต้มข่าเห็นไหมนี่ อุ้ยเดี๋ยวนี้มันพัฒนามาก เข้ามาแบบนี้ รสอะ นี่ก็ใส่ลงไปได้เลย อ่ะแล้วเราใส่เท่าไหร่อะคะอาจารย์ ก็1 ซองนี้ได้1 หม้ออ่ะเดี๋ยวเอลองสักครู่นะ นี่นะ ดูท่าสิคะก็รู้ว่าทำเป็นใส่ไก่ อ่ะ เข้าไป เดี๋ยวฉันใส่ให้เธอเดี๋ยวจะกระเด็นโดน ไก่อันนี้ก็ต้องเป็นอกไก่อาจารย์หนูทำได้อาจารย์ช่วยอาจารย์ดูหนู ทำโอเคค่ะ ไก่อันนี้นะคะคุณผู้ชมคะไม่ต้องกลัวอ้วนเพราะอาจารย์บอกว่าเราเลือกเป็นอกไก่อย่างดีหั่นมาอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมถ้ากลัวกระเด็นก็ค่อยๆใส่แบบสวยงามนะคะ ค่ะ นี่ ค่ะค่ะ แค่นี้นะคะก็จะกินเวลา ตายทำเป็นจริงๆ จะต้อง ด้วย กินเวลาลงไปอีกนิดนึงนะคะในการทำนิดนึง โอ้เอ๊ะเก่งอ่ะ นะคะมันเป็นอะไรที่ยากมากอะค่ะในการใส่ไก่ลงไปนะคะเนี่ยมันยากดูสิคะ อกไก่มันสุกง่าย จริงด้วยอ่ะ มันขาวแล้วเห็นไหม อุ๊ยมันหอมมากคุณผู้ชมสมัยนี้นะอุ้ยเครื่องแกงอะไรนะโลโบนี่ โล สุ โบ ดยอดจริงๆเลย ที อะ นี้เธอก็ใส่พริกขี้หนูลงไปเลย มันจะได้เผ็ดปรแรมปรแรม ขี้หนูแล้วแต่คนชอบถ้าใคร ใช่ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มากใครที่กินเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยแต่อันนี้กินแค่นี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมคะดู อืม ปึ๊บ เราใส่แครอท แครอทนี่นะคะคุณผู้ชม ใส่แครอทต้มสุก ค่ะนะคะใส่ โอ้ ลง ก็ ไป มันได้สีสันดูสวยเห็นไหม นี่ใส่แครอทเพื่อมันหวานเหรอคะอาจารย์ ใช่ค่ะใส่มันเทศต้มให จะ ญ่ บอกคุ เล ณผู้ช ย มว่าการทำอาหารนะอย่าไปเครียดจริงๆนะทำไปเถอะสนุกสนานแบบนี้แหละค่ะ ไม่เป็นไรหรอกกินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ไง เททิ้งไปเออ มเป็นลูกศิษย์ที่ดีเห็นไหมเรียนแบบอาจารย์ทุกอย่าง เสร็จแล้วก็ใส่เผือก ง่ายอ่ะจริงๆเดี๋ยวนี้มันทำแค่นี้เหรอ ใช่ มันง่ายมากเลยคุณผู้ชม แล้วเอก็ใส่เห็ดนางฟ้าที่ฉีกเป็นเส้น เห็ดนางงามมีไหมคะ ๆไม่มีค่ะนี่เป็นนางฟ้าค่ะ ทำไมเราต้องเลือกเห็ดอันนี้เห็ดอื่นๆไม่ได้เหรอคะ เห็ดอันนี้มันถูกที่สุดนะคะเอ ชอบตรงนี้ชอบตรงนี้แหละ ของแพงไม่ใส่ค่ะ นี่คุณผู้ชมคงคิดว่าเราสองคนจะเมาอะไรสักอย่างหรือเนี่ยนะคะ เมาต้มข่าค่ะ มีความสุขนะคะ นี่จริงๆเวลาหลายๆคนเห็นเพื่อนๆทำอาหารนะทำไปเขาก็เปิดเพลงฟังกันไปแล้วก็ทำ ใช่ มีความสุข ไม่ต้องไปเครียดนะคะทำได้อย่างแล้วชีวิตนี้ก็แฮปปี้แล้วชีวิตเนี้ย ใช่ไหม อร่อยนะอืม ทำกับข้าวเป็นแล้วหนึ่งอย่าง เดี๋ยวนี้สมัยนี้มันง่ายไปหมดเลยเนาะ แล้วหอมไหมนี่ฉันยังไม่ได้ใส่นะ นี่ผลิตภัณฑ์นมสำหรับการปรุงอาหารและทำขนมเสร็จแล้วเราก็ปิดไฟ ปิดไฟ พอปิดไฟเสร็จปุ๊บเราก็ใส่นมเอาถ้าพี่คนสิคน อะไรเราก็ไม่รู้ จับมือจับด้ามจับ จับ เอาคนไป เข้า คน ตา ไปเอา โอ้ ละ ใส่หมดทั้งกระ ไม่ใส่ นี่หร เยอะนิดนึงมันจะได้ดูข้น เราใส่ทั้งนี่เหรอทั้งกระป๋องแล้วเหรอ เนี่ยใส่อย่างนี้เลยอุ๊ย เห็นไหมน่าทานไหม น่าทานมาก กลายเป็นต้มข่าที่เอาช้อนมาชิมอีกทีหนึงสิ เหลือเชื่อ ชิมอีกทีชิมอีกที เลิศเลอเพอร์เฟกต์ไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้อง ไม่ ปรุงอะร ไม่ เลย ไม่ ดูสิ มันอยู่ในซองนี้อยู่แล้ว สุดยอดเลยอะ ไม่เหลือเชื่อ โอเคป่ะ มาทำอาหารอร่อยมากอะ อึ้งอ่ะคุณผู้ชมคะ ใช่ได้ใช่ไหม ใคร ครับ ทำอาหารไม่เป็นหรือไม่ค่อยมีเวลาทำแบบง่ายๆนิดเดียว5 นาที ค่ะ 3 นาทีเสร็จแล้วเนี่ยง่ายมาก อ่ะ เลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวขอเก็บเตาจากใส่ถ้วยเดี๋ยวรอสักครู่นะคุณผู้ชมครับ ใส่ผักชี นี่นะคะ ผักชีแล้วของเอก็ใส่หน่อย ไม่ใส่นิดนึงมันดูสวยงามนิดนึง ใช นะคะ ่ ใช่ อันไหนเอชิมเลยค่ะ ให้เอทาน ที่จริงๆอร่อยมากอ่ะ จะได้ไหม ภูมิใจอ่ะ ใช่ไหมจริงๆพอเกิดมาไม่เคยทำกับข้าวกินลงเลยสักมื้อเดียวเลยเหรอ ใช่ค่ะ เพื่อนก็บอกถ้าเข้าครัวมันก็ไม่กินออกไปกินข้างนอกกันหมดเลยอืม เขากลัวเพราะเขารู้ดีว่าเอทำไม่เป็น นอกจากไม่เป็นแล้วเป็นคนชอบทำอาหารหวานก็หวานไปเลยเค็มก็เค็มกันเลยคือไม่รู้รสแล้วว่าจะปรุงประมาณไหนถึงจะอร่อยอันไหนจะหวานไปอันไหนจะเค็มไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเป็นเอให้เอใส่เองเอพอจะรู้ไหมเอ้ยต้มข่าต้องรสอย่างนี้สิ ถ้าไม่มีของช่วยอย่างเงี้ยเหรอคะ อ่า ไม่ได้อะแต่ถ้าอย่างเงี้ยเราง่ายมากเลยสบายมากเลย เหรอคะ ใช่ค่ะอันนี้สบายมากเลย อ่า ทุกอย่างสะดวกสบายมากคุณผู้ชมคะกินเห็ดนางฟ้าก่อนนะคะ เพราะว่าราคาถูก เพราะราคาถูกชอบอะไรถูกๆของแพงๆไม่ชอบ ค่ะ นะคะ เป็นคนไม่จ่ายเงินแพง ส่วนใหญ่กินของฟรี อืม สนุกตังค์อยู่ครบ อิ่มตังค์อยู่ครบ โอเคไหม อร่อยมาก แล้วลองทานซิว่าเราใส่เผือกลงไปในต้มข่าโอเคไหม อร่อยมาก
นิ่มมากค่ะพี่ จริงๆแล้วถ้าไม่ทานข้าวเลยก็ได้นะเพราะเรามีเผือกมีมัน แล้วก็มีอกไก่กับเห็ดมันก็น่าจะอิ่มแล้วนะ ไขมันก็ไม่ได้เยอะเพราะนมนี่ก็ไม่ได้ไขมันเยอะ แต่ก็ควร เลย จะกินค่ะออกมาอย่างนี้แล้วนะคะรายการเรากินฟรีอร่อย ค่ะ งั้นไปเดี๋ยวสักครู่นึงเดี๋ยวรับประทานต่อหลังรายการไหมนะ ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณคุณชุติมานัยนานางสาวไทยที่มาร่วมเข้าครัวกับเราในวันนี้นะคะ ค่ะ สนุกไหม สนุกมากเลยจะบอกว่ารายการนี้สนุกมากๆเลยแล้วมีความ ค่ะ สุขด้วย เป็นการทำกับข้าวที่มีความสุขที่สุดนะคะมันคือทำง่ายด้วยแล้วก็มีสับตัวช่วยเยอะแยะเลยถูกไหม ค่ะ คะ ชุติมานางสาวไทยก็สามารถทำอาหารรับประทาน ใช่ เองได้แล้ว อร่อยมากๆเลย ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ นะ อา คะ จารย์ค่ะ ช่วงคู่ครัวกับหัวม้าลายวันนี้ เรามีไอเดียแซนด์วิชเก๋ๆแถมยังอร่อยมาฝากคุณผู้ชม กับเมนูสวีทแซนด์วิชโลและจะอร่อยเก๋ไก๋แค่ไหนไปลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มจากรีดแป้งแซนด์วิชด้วยไม้คลึงแป้งให้แบนทาด้วยช็อกโกแลตสเปรดให้ทั่ว วางกล้วยหอมสุกม้วนเป็นท่อนกลมยึดด้วยไม้ปลายแหลมค่ะ จากนั้นจุ่มขนมปังแซนด์วิชลงในไข่ไก่แล้วตักขึ้นนำไปคลุกเกล็ดขนมปังสำหรับชุบทอดนำแซนด์วิชลงทอดในกระทะนอนสติ๊กผัดน้ำเชฟพาสต้าหัวม้าลาย ที่เสริมแผ่นกระจายความร้อน สามารถใช้ได้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าและหัวเตาทุกประเภท ใช้ไฟปานกลางนะคะ เมื่อน้ำมันอุ่นจนร้อน ให้ใส่แซนด์วิชลงทอดจนสุกเหลือง เสร็จแล้วตักขึ้นวางบนกระดาษซับน้ำมันจัดใส่ภาชนะโรยน้ำตาลไอซิ่งแต่งด้วยสตรอเบอรี่บลูเบอรี่กีวีและช่อสะระแหน่รับประทานคู่กับแยมรสส้มช็อกโกแลตสเปซหรือสตรอเบอรี่สดก็อร่อยไม่เหมือนใครเลยล่ะค่ะและถ้ายิ่งคุณผู้ชมมีเครื่องครัวที่ดีมีคุณภาพแล้วด้วยล่ะก็เมนูฟิวชั่นเก๋ๆแบบนี้ก็ยิ่งง่ายขึ้นไปอีกด้วยล่ะค่ะ ตั้งแต่นี้ต่อไปเราหวังว่าคุณคงจะเข้าครัวบ่อยๆ แล้วก็คงมีเมนูเด็ดๆรับประทานกันที่บ้านนะครับ นี่แหละครับสิ่งดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมอย่างสนุกสนานกับรายการของเรานะครับ วันพรุ่งนี้วันอังคารครับ เป็นวันของเบเกอรี่เลิฟเวอร์อาจารย์เมย์กับน้องนานาเตรียมขนมอบอร่อยฝากคุณผู้ชมนะครับ และอย่าลืมนะครับติดตามชมรายการ Modern Night Cooking by ยิ่งศักดิ์ได้ ทุกวันจันทร์วันอังคารและก็วันพุธเวลา 10 นาฬิกานะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ